โน้ตโลกค่ะแม่ไปดูโรงเรียนมาทุกวันหรือเปล่าลูกไปมาค่ะที่โรงเรียนเนี่ยเขามีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะดอกไม้อะไรก็คำล่าเขาบอกว่าซีโร่เนี่ยซื้อดอกไม้บ่อยมากเวลาที่เขาไปที่กาดนะลูก